ติดกันขโมยมาวันนี้มารีวิวให้ดูได้รีโมทมา2 อันโหมดฟังก์ชันก็คือล็อกปกติเดี๋ยวฟังก์ชันแรกกันล็อกปกติมีเสียงโดนลดนิดนึงมันก็จะเสียงดังแล้วก็รีโมทก็จะสั่นด้วยตัวรถจะสั่นอยู่4 วิถ้าภายใน15 วิโดนอีกมันจะสั่นยาวคราวนี้สั่นยาวเราก็ต้องกดหยุดน่าจะสั่นยาว15 วิแล้วก็จะอีกโหมดหนึ่งกดค้างไว้จะล็อกแบบไม่มีเสียงในตัวรถแต่จะมีเสียงแค่ที่รีโมทตัวรถก็จะมีแค่สัญญาณขึ้นเหมือนกัน14 วิแต่ในรีโมทมันจะดังยาวกว่าอยู่แล้วถ้าโดนอีกก็จะดังยาวต่อให้ไม่มีเสียงล็อกแบบไม่มีเสียงถ้าเกิดไขมีกุญแจผีหรือกุญแจตัวมันเองมาไขแต่เราล็อกอยู่มันก็จะดังเลยแล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดมันดังแล้วก็สตาร์ทไม่ติดมันจะหยุดก็ต่อเมื่อเรากดปิดกดปลดล็อกเราต้องกดปลดล็อกเพราะเรากดล็อกไปไฟมันเข้ามันก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิมแล้วก็กรณีไม่ได้ล็อกแต่โดนสตาร์ทถ้าอยู่ในรัศมีของรีโมทเราสามารถสั่งหยุดได้ก็คือสามารถสั่งตัดได้ถ้าสั่งตัดธรรมดามันก็จะหยุดรถแต่เดี๋ยวเขาก็สตาร์ทได้อีกก็เหมือนกับสั่งปิดแต่ถ้าสั่งล็อกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเราล็อกอยู่แล้วเขามาไขก็คือจะดังยาวสตาร์ทไม่ได้แล้วก็จะมีฟังก์ชันอันนี้เปิดเหมือนว่าเปิดไซเรนขับเปิดไซเรนไปเลยอันนี้สตาร์ทได้ปกติเปิดไซเรนไฟพาหมากไปเลยนะปิดได้ส่วนอีกฟังก์ชันเป็นรูปสายฟ้าคือกดค้างไว้จะเป็นระบบล็อกออโต้ฟังเสียงค้างไว้จนมี1 เสียงจะเป็นระบบล็อกออโต้หลังจากเราปิดตัดสัญญาณไฟไป15 วิมันจะล็อกให้สังเกตไฟล็อกแล้ว15 วิโดนก็ดังถ้าอยากยกเลิกระบบออโต้ก็คือกดสายฟ้าค้างไว้เหมือนเดิมแต่ถ้ากรณีไม่ต้องการยกเลิกออโต้แต่ว่าเหมือนสมมติไปกินข้าวลืมเดี๋ยวกดล็อกก่อนไม่ต้องการยกเลิกออโต้แต่สมมติไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ยมันต้องดับเครื่องดับปุ๊บเฉพาะครั้งนี้นะกดตัวนี้ค้างไว้มันจะดัง2 ที3 ทีมันก็คือจะยกเลิกแค่ครั้งนี้แต่ถ้าเกิดเราเปิดกุญแจขับรถกลับบ้านแล้วปิดใหม่อีกรอบมันก็จะทำงานอีกรอบหลังจากดับไฟ15 วิเดี๋ยวมันก็จะติดระบบก็จะทำงานถ้าจะยกเลิกก็กดค้างไว้รีโมทมา2 อันหนึ่งสั่นและมีเสียงอีกอันหนึ่งไม่สั่นไม่มีเสียงแต่มันจะกันน้ำเพราะมันหุ้มมาหมดเลยส่วนอันนี้สั่นและมีเสียงมันก็จะมีช่องอย่างเงี้ยไม่กันน้